นินเหมือนโตมากับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่เป็นครูอะไรเงี้ยครับก็เวลาคนรอบข้างเขาก็จะแบบไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เพราะแบบเขารู้สึกว่าแบบเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรเงี้ยถึงจะแบบมั่นคงอะไรเงี้ยแต่พอนินทำแบบเนี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบก็จะโดนเยอะแบบโดนดูถูกโดนแบบว่าจะไปรอดไหมทำยังไงต่อยิ่งไปนู่นไปนี่แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะไรเงี้ยครับหน้าตาไม่ดีดำสิวอะไรเงี้ยครับก็แอบน้อยใจนิดหน่อยแต่ว่าเราก็พยายามปรับตัวมาเรื่อยๆแต่ก่อนที่ผมยังเป็นมือใหม่ครับคนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่ามือใหม่ขนาดนี้แบบอาจจะเต้นได้ไม่เท่าเราหรอกอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะแบบร้องก็ไม่เห็นดีเลยแต่ว่าตอนนั้นอยู่ม .1 ม .2 อยู่ในอะคาเดมี่ครับแล้วผมชอบร้องเพลงแล้วเพื่อนก็จะแซวว่าเฮ้ยจัสตินบีเบอร์อะไรเงี้ยจะบอกว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนินแบบว่าพ่อแม่ซัพพอร์ตมากอะไรเงี้ยแม่คือแบบว่าอยากไปไหนก็ไปอยากไปแข่งที่ไหนก็ไปส่วนคุณพ่อคือเหมือนเป็นคนขับรถเลยแบบว่านินอยากไปแข่งอยากไปประกวดเดอะสตาร์ที่อุดรที่ขอนแก่นอะไรเงี้ยหรือนินอยากเที่ยวกลับระหว่างจังหวัดข้ามกันไปข้ามกันมาเพื่อซ้อมเต้นร้องเพลงอย่างเงี้ยพ่อคือแบบว่าเช้าเย็นพ่อไม่เคยบ่นเลยแบบว่าจนทำให้นินแบบเวลาใครต่อใครถามนินก็จะบอกว่าแบบพ่อกับแม่คือซัพพอร์ตดีมากอะไรเงี้ยครับจนวันนั้นไม่รู้แบบเกิดอะไรขึ้นอยู่แม่ไม่อยู่นินอยู่บนรถกับพ่ออะไรเงี้ยแล้วเหมือนไปประกวดอะไรมาสักอย่างแล้วมันเฟลอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็เลยพูดขึ้นมาว่าแบบเต้นกินลำกินอ่ะมันจะดีหรอมันจะล่อหรออะไรหลังจากนั้นนินก็แบบร้องไห้หนักมากแบบร้องไห้แบบไม่คุยกับพ่อเลยตั้งแต่อยู่ที่เนมแบบที่นึงจนกลับไปถึงบ้านแล้วก็ปิดห้องแล้วก็ร้องไห้หนักมากเพราะแบบเหมือนทุกอย่างมันแบบมันสลายครับเพราะว่าแบบคนที่แบบซัพพอร์ตเรามาแล้วก็มาพูดแบบนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆคือตอนนั้นพ่อพูดด้วยอารมณ์เฉยๆแต่ว่าสุดท้ายพ่อก็ซัพพอร์ตอยู่ดีพาไปนู่นไปนี่อยู่ดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับๆเคยดูถูกครับแบบว่าเฮ้ยโฟกซองทำไมไม่ดูแลตัวเองเลยหน้าตาไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบใครเขาจะไปดูอะไรอย่างเงี้ยใช่โฟกก็เลยแบบเก็บมาคิดแล้วก็ดูแลตัวเองมาเรื่อยๆไม่ซีเรียสอะครับก็ฟังเก็บรับมาอย่างเดียวแล้วก็เอามาแก้ไขครับไม่ได้เอาไปคิดมากประสบการณ์โดนดูถูกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยคือผมต้องพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็พยายามลบคำดูถูกพวกนั้นเปลี่ยนมาเป็นแรงผลักดันให้ผมพัฒนาต่อไปแล้วก็จะไม่หยุดพัฒนาครับมีอันนึงที่จำฝังใจเลยคือตอนนั้นนินอยู่ประมาณม.1 ม.2 อะไรเงี้ยครับแล้วแบบมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นนักร้องโรงเรียนแล้วนินก็แบบเป็นนักร้องนินบอกว่าเดี๋ยวนินจะไปประกวดเดอะสตาร์นะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอย่างแกเหรอจะมาร้องเพลงอะไรได้แบบชนะกูให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยตอนนั้นนินแบบอ๋อพี่อะไรเงี้ยก็คือเราต้องไม่เก็บมาใส่ใจให้มันมากอะไรเงี้ยครับเราต้องอยู่กับตัวเองเยอะๆแบบว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วแบบข้างหน้าจะมีอะไรเงี้ยคนข้างนอกเขายังไม่รู้หรอกเขายังไม่เห็นหรอกตอนที่เรายังไม่ดีเขาก็ว่าเราแต่พอเราดีเดี๋ยวเขาก็มาแบบชื่นชมมานู่นนั่นนี่เราเองอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็แค่โฟกัสกับตัวเองเยอะๆไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมากอะไรเงี้ยครับถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ พี่นินจาเก่งครับแก้ไขสถานการณ์เก่งเขาเป็นลีดเดอร์ของวงนะครับแบบเป็นที่อุ่นใจของวงจูจิกขี้จุกจิกแต่ว่าเป็นคนที่แบบพยายามคุมทุกคนให้อยู่ด้วยกันนะฮะแบบเรื่องเยอะหน่อยแต่ก็อันนี้ไม่ว่ากันนะครับว่ามันเป็นแบบเรื่องของวงอะไรเงี้ยทำทุกอย่างนะครับคิดเรื่องใหม่ๆแบบเต้น TikTok อะไรเงี้ยก็จะหามาแล้วก็ทำด้วยกันอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นพี่นินจาที่เป็นคนแบบว่าคิดมาก่อนแล้วก็ให้เรามาทำเต้นด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับเข้มครับระเบียบต้องมาแน่นอนเวลาทำอะไรก็คือต้องตั้งใจทำอย่างนั้นเลยฮะแบบห้ามวอกแวกห้ามนอกเรื่องอะไรอย่างนี้บางทีก็ใจดีถ้าเป็นข้างนอกงานเป็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอในงานเขาจะต้องแบบเป็นอย่างนั้นเลยครับจอร์จคิดว่าถ้าเป็นบูลลี่ส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องความเป็นยูนิเซ็กของพวกเราครับจอร์จมองว่าในเมื่อโลกมันเปิดกว้างขนาดนี้ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเพศมากขึ้นจอร์จว่าพวกเราควรจะเหมือนว่าสนับสนุนเพราะว่านี่มันก็แบบเหมือนยุคเสรีที่แบบว่าเสรีเรื่องเพศแล้วเราไม่จำเป็นต้องมาโฟกัสแค่ว่าชายหรือหญิงเพศก็คือมนุษย์อะครับจอร์จรู้สึกว่าความสำคัญของการเป็นมนุษย์มากกว่าเพศสำหรับนินนะคะนินรู้สึกว่าโลกแบบว่าตอนนี้มัน 2021 แล้วมันไปไกลมากๆอะไรเงี้ยยิ่งถ้าเป็นนักร้องนักเต้นหรือเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเราควรจะมองที่แบบมันควรจะมองที่ความสามารถและคุณภาพมากกว่านินมาโชว์ผลงานทุกคนดูนินก็คือร้องให้ดูเต้นให้ดูอะไรเงี้ยนินไม่ได้แบบโชว์บัตรประชาชนหรือโชว์เพศให้ดูว่านินเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับก็ถ้าทำออกมาแล้วทุกคนแบบชอบแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนใครหรือไม่ได้เกิดอะไรนินก็โอเคอยู่ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วครับคอมเมนต์ที่ไม่ดีนี่
ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เพียงแค่ว่าเขาต้องการแนะนำเราว่าเราควรจะแก้ตรงไหนอะไรประมาณนี้มากกว่าครับ ให้เราเรารู้แล้วเราก็ปรับจุดนั้นครับ ทำเป็นตัวใหญ่แล้วตัด ยาวเหมือนไหม อะไรครับใส่ได้ คือว่ากลายเป็นตัวเล็กสุด แม็กก้าจะต้องขยับซ้ายมือตัวเองนินจาขยับตาม จอร์ดจะต้องเปิดตัวให้กล้องหน่อย ผมเป็นใครเนี่ย วันนี้มาถ่ายทีป๊อปสเตจครับผม เป็นรายการที่โฟมิกอะพอได้ยินว่าจะมีรายการนี้ในประเทศไทยก็คือแบบว่าใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งต้องมาให้ได้อยากมาอะไรเงี้ย คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้ามีรายการนี้ก็ต้องได้มาออกสักครั้งหนึ่ง คนแรกพอเดินเข้ามาแล้วอย่าก้มหน้าพยายามแบบ ลองมองแบบค้นหาว่าที่นี่คือที่ไหนแสดง attitude แล้วก็มีความเจ้าเล่ห์ได้ไหมพี่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะถ่ายเลยนะครับ เพลงขึ้นเดินเลยนะครับ 5 4 3 2 เพลงมา